ได้เกิดพายุพัดตลาดยามเย็นซอยสุสานน้ำเก๊กนะคะเมืองมหาชัยก็ทำให้ผู้ที่เป็นผู้ดูแลบ้านลมนะคะถูกพายุพัดปลิวไปตกที่ร้านเหล้านะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนั้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ17 นาฬิกาของเมื่อวันที่ผ่านมานะคะได้เกิดเหตุพายุที่มีลักษณะเหมือนกับพายุงวงช้างพัดเข้าใส่ร้านค้าและบ้านเรือนที่ตลาดยามเย็นซอยสุสานน้ำเก๊กถนนเอกชัยตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะก็ทำให้ร้านค้าในตลาดและอาคารพาณิชย์ได้รับความเสียหายค่ะในขณะเดียวกันก็มีรายงานนะคะว่าพบศพนายอัมพรเทียนสิริอายุ65 ปีซึ่งเป็นผู้ดูแลเครื่องเล่นเด็กบ้านสูบลมนะคะซึ่งก็ไปตกนะคะอยู่บริเวณโต๊ะอาหารในร้านชิวบาร์ซึ่งอยู่ไม่ห่างกันมากนักก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายอัมพรนั้นก็ได้ขึ้นไปทำความสะอาดหลังจากพายุพัดนายอัมพรแล้วก็ตัวบ้านลมเนี่ยปลิวก่อนที่ร่างของนายอัมพรจะร่วงทะลุหลังคาแล้วก็ตกลงไปบนโต๊ะอาหารดังกล่าวนั้นนะคะสำหรับตลาดยามเย็นนะคะเพิ่งจะเปิดตัวมาได้ก็เมื่อวันที่12 มกราคมที่ผ่านมาประมาณก็ครึ่งปีกว่าพื้นที่ของตลาดยามเย็นนี้อยู่ในซอยสุสานน้ำเก๊กนะคะชายขอบเมืองมหาชัยไปทางถนนท่าปรงซึ่งก็จะมีทั้งร้านอาหารร้านเสื้อผ้าสินค้าแฟชั่นแล้วก็มีบาร์เหล้าบนพื้นที่7 ไร่นะคะเปิดให้บริการช่วง4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะจากภาพที่เราได้เห็นในลมพัดค่อนข้างแรงมากเลยจริงๆนะคะถึงขั้นว่าหอบเอาตัวคนขึ้นไปเนี่ยนะคะแล้วก็ตกลงมากระแทกบนโต๊ะอาหารจนกระทั่งเสียชีวิต